รวมเรื่องเอกเขียนโดยมนัส จันยงเล่าโดยพิจิเรื่องซึงผี EP ที่1ฉากของเราเกิดขึ้นที่นั่นดินแดนแห่งนกยุงขาวป่าดิบและตัวทากน้ำที่ใหญ่โตพอที่จะเกี่ยวคนลงจากคอช้างห้อยร่องแรงอยู่ได้โดยไม่ตกในพื้นที่เต็มไปด้วยแร่ดิบุในสวนยางที่หญิงสาวกรีดยางไปพลางและอีกมือหนึ่งก็ปัดตัวทากไปพลางชีวิตในป่าดิบแห่งถนนยะลาเบตงสอนให้ทุกๆคนรู้จักว่าสัตว์ป่าไม่น่ากลัวอะไรนะจะกลัวก็เจ้าไข้ป่ามากกว่าอย่างอื่นมันทรมานเสียจริงๆจังๆทีเดียวหลุมศพที่ฝังกันไว้อย่างตื้นๆทำให้เห็นกระดูกโค้งงอนที่ขาและหัวเข่าโผล่ขึ้นมาจากพื้นดินขาวโพลนอยู่ในความมืดขมุกขมัวของป่าดงพงพีป่าดิบหรือป่ามฤตยูที่น้ำฝนหยดเปาะแปะอยู่ตลอดเวลามันทำให้แลดูเหมือนกับว่าคนนอนชันเข่าอยู่อย่างสุขสำราญที่ในหลุมและหลุมอื่นๆบางทีก็มีมือยื่นออกมาเหมือนกับจะโบกแล้วโบกเล่าอำลามนุษย์นี้ไปเป็นครั้งสุดท้ายโดยไม่คิดว่าจะมาดิ้นกระเดวต่อสู้กับโลกอีกต่อไปอันที่จริงมันก็ออกจะเป็นสิ่งที่ประหลาดอยู่มากเขาเกิดทางเหนือสุดของประเทศไทยแต่แล้วเขาก็ต้องกระชากเอาศพของเขาหมกไว้ยังอาณาเขตที่ใต้สุดของเมืองไทยริมถนนสายยะลาเบตงในป่าดิบที่เต็มไปด้วยสิงสาราสัตว์สองฝากของถนนสายยาวเหยียดตั้งแต่บาตูตาโมไปจนจรดทันโตได้มีการสร้างเมืองใหม่กระท่อมเล็กกระท่อมน้อยเริ่มก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาโดยฉับพลันไม้ไผ่ไม้เสาที่ในดงใบหวายเอามาเย็บเป็นตับมุงต่างจากพื้นก็สับฟากฝาบางทีก็ใช้ใบหวายและใบไผ่สับฟากเช่นเดียวกันกระท่อมหนึ่งอยู่ร่วมกันตั้งแต่2 หรือ 3คนขึ้นไปเรียงรายอยู่ตามห้วยละหาดและบางทีก็สูงเนินอยู่บนยอดเขาประดับประดาด้วยกล้วยไม้ป่าและต้นกระดาษตลอดจนเฟิร์นและปาล์มอันแปลกประหลาดสวยงามวันนั้นต้นเดือนเมษานักท่องเที่ยวคณะหนึ่งได้ไปยังพื้นที่นี้พวกเขาต้องการจะดูสภาพของนิคมแม้ว่าพวกโจรจะอาละวาดอยู่อย่างหนักก็ตามแต่จากบันดังสตาอำเภอที่พวกเขาพักอยู่เดินทางไปยังที่นั่นก็ไม่ใช่ระยะทางที่ไกลนักการสำรวจแร่เป็นสิ่งสำคัญที่สุดอีกอย่างหนึ่งที่นักท่องเที่ยวกลุ่มนี้สนใจคณะท่องเที่ยว10 กว่าคนเดินบุกไปตามทางเดินอันรกเรื้อไปด้วยหนามหวายบันไดลิงตลอดจนเถาวัลย์อันทอดเถาระเกะระกะแต่เมื่อทางรกหนักเข้าผู้นำทางก็พาเข้าเดินลัดเลาะไปในลำธารป่าดงดิบเต็มไปด้วยความชื้นฉ่ำและน้ำค้างน้ำฝนหล่นเปาะแปะอยู่ตลอดเวลาพวกเขาคุยหัวเราะและหยอกล้อกันไปตลอดทางไม่ช้าไม่นานคณะท่องเที่ยวก็ได้ยินเสียงน้ำตกจากยอดผาบาตูตามโมงอันสวยงามแต่ซ่อนตัวของมันอยู่ในดงกันดารส่งเสียงร้องเชื้อเชิญประดุจเสียงเพลงไพเราะประดุจเสียงพูดที่โอตัวของมันอยู่ตลอดเวลาว่ามาเถอะจงมาหาฉันมาหาความสงบและเยือกเย็นใจความเงียบสงบและวังเวงทำให้ได้ยินเสียงน้ำกระทบแก่งหินขั้นหนึ่งก็เป็นจังหวะหนึ่งดังสม่ำเสมอและเต็มไปด้วยความซื่อสัตย์ตลอดเวลาตั้งแต่เช้าจนค่ำตั้งแต่พระอาทิตย์ตกจนพระอาทิตย์ขึ้นและเมื่อตั้งใจฟังให้ดีก็เหมือนจมดิ่งลงไปในวิญญาณของมันจนรู้สึกว่ามันเป็นเสียงเพลงอันประหลาดแน่ฟังสิฟังดูให้ดีประดิษฐ์พูดขึ้นเขาเป็นคนที่หายใจหายคอเป็นดนตรีในสายเลือดเสียงมันดังชอบกลดูเหมือนกันจะเคยได้ยินเพลงพันนี้นะเชษฐ์บอกเสียงค่อยๆ ไม่ใช่เพลงหรอกน่าหัวเราะเสียงน้ำตกบาตูตามงตาหาแต่มันฟังเหมือนเสียงเพลงนะประดิษฐ์พูดต่ออย่างเชื่อมั่น ทำนองบลูหรือว่าแจ๊สของบาตูตาโมกันล่ะเทิดศักดิ์ขัดขึ้นทางคณะเดินใกล้เข้าไปอีกนิดเสียงประหลาดที่ประดิษฐ์ว่าเหมือนเสียงเพลงนั้นดังถนัดชัดเจนขึ้นไปอีกซึ่งก็แสนประหลาดที่เสียงเหล่านั้น
ทุกๆคนฟังแล้วไม่มีใครปฏิเสธได้เลยว่ามันเป็นเสียงเครื่องดนตรีที่ใช้ดีกีตาร์ประดิษฐ์บอกต้องเป็นกีตาร์แน่นอนหรือไม่ก็เป็นเสียงพิณแต่ฉันว่าเป็นจะเข้มากกว่าไม่มีใครทายเสียงนั้นถูกเลยแต่เมื่อเข้าไปใกล้จนถึงแหล่งเสียงเพลงนั้นเสียงนั้นก็กลับหายไปพลันเปลี่ยนเป็นเสียงน้ำตกที่กระโจนลงมาจากห้วยเป็นชั้นๆกระทบกับก้อนหินผาทำให้แตกเป็นฟองฝอยกระเซ็นสาดไปรอบตัวบริเวณหน้าผานั้นซึ่งเป็นแอ่งใหญ่ของหน้าผาน้ำตกและลึกเต็มไปด้วยต้นไม้อันเขียวชอุ่มชุ่มชื้นพอรับน้ำกระโจนลงมาอยู่ตลอดเวลาประดิษฐ์เชษฐ์นาฏเทิดศักดิ์ประณีตและคนนำทางคณะเดินทางทั้ง6มองทิวทัศน์ของผาน้ำตกจากธรรมชาติตรงหน้าด้วยความตื่นตาตื่นใจนาฏผู้ที่สุขสนมากที่สุดมองขึ้นไปตามข้างๆผาน้ำตกบอกทุกคนว่าจะขึ้นไปดูชั้นบนสุดแล้วก็ลงมือไต่ขึ้นไปทันทีประณีตร้องว่าจะตามไปด้วยแล้วก็ออกวิ่งตามไปติดๆ เฮ้ยระวังเสือขบหัวแตกเชษฐ์หัวเราะและดูสองสหายของเขาไต่ก้อนหินอันขรุขระขึ้นไปเรื่อยๆโดยอาศัยเถาวัลย์และบันไดลิงคนนำทางได้ยินก็หัวเราะ ไม่มีหรอกขอรับบนนั้นนอกจากมีทางน้ำน้อยๆไหลมาจากยอดเขาแล้วมาโจรลงที่นี่เท่านั้นเองรกเกือบไม่มีทางเดินแต่ว่านกยุงชุมเหลือเกินพวกนกยุงขาวนะขอรับนกยุงขาวเหรอประดิษฐ์ทวนคำฉันยังไม่เคยเห็นเลยคุณไม่ค่อยเห็นมันนักหรอกเลี้ยงไม่รอดดักได้ก็ตกใจตายตัวมันเหมือนนกขนขาวเหมือนนกยูงแววหางเป็นวงกลมสีดำหลังจากนั้นไม่นานทั้ง4คนที่เหลือข้างล่างก็ได้ยินเสียงร้องตะโกนมาจากข้างบนเป็นเสียงร้องอย่างตกอกตกใจและตื่นเต้นทำให้ทุกคนตกตะลึงอยู่ชั่วครู่พอได้สติก็รีบพากันไต่ขึ้นไปหา2คนนั้นในทันทีเกิดอะไรขึ้นนะประดิษฐ์ร้องด้วยความตกใจแล้วรีบเพ่นพรวดทีเดียวขึ้นไปบนก้อนหินมือโหนเถาวัลย์ไต่ขึ้นอย่างรวดเร็วเหมือนลิงทำให้คนอื่นพลอยตามกันขึ้นไปเป็นแถวๆเสียงข้างบนยังร้องลั่นอยู่ด้วยความตระหนกและร้องเรียกชื่อประดิษฐ์และเชษฐ์มากที่สุดขึ้นมาเร็วๆโว้ยขึ้นมาดูอะไรนี่นะเสียงตะโกนของนาฏไม่ขาดระยะประดิษฐ์กับเชษฐ์ถึงก่อนคนอื่นภาพที่เขาเห็นขาวโพลนอยู่ข้างหน้าคือโครงกระดูกของมนุษย์อันปราศจากเนื้อหนังหรือแม้แต่เศษเสื้อผ้าก็เหลือริ้วรอยไว้แต่เพียงซากที่เปื่อยเน่าผุพังเหมือนกระดาษบางที่เปื่อยยุ่ยมานานปีที่ข้อมือของศพมีนาฬิกาข้อมือสายโลหะแต่สนิมจับเกลอะกลังเพราะการเวลาอันล่วงเลยไปปากกาหมึกซึมราคาถูกและเก่าแก่อยู่ที่หน้าอกมีดชายธงปักอยู่ที่ตำแหน่งอกทางด้านซ้ายซึ่งตรงกับหัวใจพอดีถูกฆ่าตายเหรอประดิษฐ์พึมพำออกมาลองกะดูทีตายมาแล้วสักกี่ปีใครจะไปกะมันถูกเล่านาฏว่าอาจจะตั้งแต่ครั้งผู้นำทางซึ่งเป็นผู้คุมโทแห่งเรือนจำภาครีบแบกคนเข้ามาดูแกอ้วนและอุ้ยอ้ายจึงปีนขึ้นมาถึงหลังสุดแกจ้องมองดูภาพนั้นไม่วางตามองแล้วมองอีกแล้วก็นั่งลงข้างๆศพจับนาฬิกาขึ้นดูและหยิบเอาปากกาขึ้นมาพลิกดูยี่ห้อแล้วก็เบิกตากว้างนี่มันเจ้านิดเพื่อนผมเองผู้คุมโทรร้องขึ้นมาเจ้านิดนี่มันหนีงานใครๆก็ว่ามันทนงานไม่ไหวใครๆก็ว่ามันทนไข้ไม่ไหวบอกกันว่ามันหลบหนีไปเพราะกลัวตายพุทโธเอ้ยที่แท้มันก็มาแอบนอนตายอยู่นี่เอง
ดูเหมือนเขาถูกทำร้ายเสียด้วยนะประดิษฐ์บอกคุณดูมีดนั่นสิผู้คุมโทหัวเราะในแววตาของเขาสว่างว่าอ๋อผมพอจะเดาเหตุการณ์เหล่านี้ได้แล้วล่ะมันเป็นเรื่องของความพยาบาทมันเป็นเรื่องของความอาฆาตมาร้ายนิดเป็นคนดีเขาเสียก็แต่ในเรื่องผู้หญิงอย่างเดียวและผู้นำทางซึ่งเป็นผู้คุมโทก็ได้เล่าให้เหล่าคณะซึ่งมุงดูศพอยู่อย่างสนอกสนใจฟังว่าเรื่องเริ่มต้นที่เจ้าคำน้อยถูกจับฐานฆ่าคนตายเขาถูกศาลลงโทษจำคุก20 ปีชีวิตเจ้าคำน้อยที่ยิ่งใหญ่เหมือนตกวูบลงไปในเหวลึกป่าไม้อันกว้างใหญ่เงินทองเหลือขนานับแต่ไม่สามารถพาเขาให้พ้นไปจากตารางได้เลยเขาถูกส่งมายังบางขวางด้วยกระเป๋าเดินทางใบเล็กๆและซึ่งคู่ยากของเขาอันเดียวแต่เขาทำใจได้แล้วเขาตัดใจได้ในเรื่องทุกโศกและความสูญเสียสิ่งต่างๆแต่ถึงกระนั้นเขาก็ต้องมีซึ้งของเขามาด้วย1 อันเพื่อปลอบตัวเองและปลุกใจตัวเองให้กล้าหาญมันดีเพราะจริงเชียวผู้คุมโทยืนยันขณะเล่ามาถึงตอนนี้ขณะดีดซึ้งไปด้วยเจ้าน้อยหรือไอ้น้อยที่บังขวางก็ร้องเพลงคลอไปด้วยมันเป็นเพลงภูเขาของชาวป่าผมยังจำเนื้อร้องของเขาได้บ้างเล็กน้อยร้องก็ยากเหลือเกินเสียงมันสูงต่ำขึ้นลงเหมือนขึ้นภูเขาสูงต่ำขยักขย่อนแต่มันก็เต็มไปด้วยจังหวะจากโคนชีวิตของนักโทษนั้นมีเสรีภาพไปอย่างแกนในฐานะที่เป็นมนุษย์คนหนึ่งเท่านั้นแต่ทว่าอิสรภาพจะไม่มีได้เลยจนกว่าเขาจะพ้นโทษไปตามกฎหมายพอน้อยรู้ว่าที่เรือนจำภาคยะลามีทั้งเสรีภาพและอิสรภาพภายในเขตที่ดินนับแสนไร่นักโทษไม่ต้องพัฒนาการด้วยโซ่เหล็กมีที่อยู่ของตัวเองได้โดยลำพังและนักโทษที่นั่นจะมีเมียไปอยู่ด้วยก็ได้เขาจึงรีบสมัครทันทีการที่ได้มีอิสรภาพสำหรับเขาแล้วแม้ว่าที่นั้นจะอยู่ใกล้ความตายเขาก็เต็มใจที่จะไปในที่สุดการสั่งนักโทษงวดที่3ก็มาถึงมีเจ้าคำน้อยหรือไอ้น้อยที่บังขวางร่วมมาด้วยพร้อมด้วยกระเป๋าเดินทางใบเล็กๆและซึ่งคู่ชีวิตของเขาระหว่างทางเขาได้เพื่อนคนหนึ่งเป็นกะเหรี่ยงอยู่ทางหนองยะปล้องแล้วมันพวกเดียวกันเจ้าน้อยร้องบอกจริงๆนะเรามันพวกเข้าป่าด้วยกันเพื่อนเอ้ยแกชื่ออะไรชื่อบางกะเหรี่ยงตอบสหายใหม่ของเขาติดมาด้วยเรื่องอะไรฉันฆ่าเขาตายเจ้าบางร้องบอกพ่อตาของฉันเป็นกำนันเลยเอาไปฝังเสียว่ามันตายเองฉันก็รอดตัวไปแต่ทีนี้คนมันรู้เข้าแอบไปบอกอำเภอเขาจึงมาขุดศพดูแล้วก็จับฉันติดตลอดชีวิตพ่อตาฉันติด5 ปี นั่นเราก็หัวอกเดียวกันอีกนั่นแหละน้อยร้องพึมพำออกมาน้อยมองดูป่ามาลายูด้วยความเฉยเมยและปราศจากความสะทกสะท้านเจ้าคนเขามองยอดเขาแล้วยิ้มบนยอดเขาเหล่านั้นเต็มไปด้วยอาหารการกินอันอุดมสมบูรณ์ส่วนเจ้ากะเหรี่ยงคิดถึงเรื่องไข้ป่าซึ่งน่ากลัวยังไม่ต้องพูดถึงเรือนน้อยๆของเจ้าชาวเขาได้ปลูกขึ้นด้วยความประณีตสะอาดสะอ้านแบบงามโปร่งแล้วฝีมือประณีตมากผิดกว่าหลังอื่นๆซึ่งในหมู่เรือนพักพนักงานแล้วไม่มีใครสู้ได้เลยครั้นแล้วในเวลาตี 2เสียงซึงก็กระจายไปในความเงียบสงัดเสียงแตร้งดังคลอเคลกับเสียงร้องอยู่ตลอดเวลาด้วยพิณหรือซึ่ง3 สายของเจ้าน้อย
ซึ่งคันนั้นเหมือนมีปีศาจของดนตรีเข้าไปสิงอยู่มันถอดเอาความไพเราะมาจากสวรรค์จากธรรมชาติอันบริสุทธิ์และหมดจดงามด้วยศิลปะแห่งท่วงทำนองและกล่อมให้คนหลับมันกล่อมคนที่กำลังเคลิ้มให้เกิดความหลงใหลใฝ่ฝันและตื่นผวาอยู่ด้วยความคิดคำนึงเกือบจะทุกข์เกินทีเดียวครับในเวลาเดือนหงายผู้คุมโทพูดด้วยเสียงหนักๆเวลาดีดเวลาร้องก็ต้องออกมาร้องที่ลานบ้านเสียด้วยในตามันมองไปยังยอดเขาเสมอเลื่อนลอยเหมือนจะส่งวิญญาณไปแม่ห้องสอนบ้านของมันแม่เมียหรือคู่รักและความเป็นอิสรภาพของมันเมื่อไก่ปลากับกระทิงเปลี่ยวแห่งพวกเขามาอยู่ร่วมกันเข้าอาหารการกินจึงเต็มไปด้วยความสุขสมบูรณ์กว่าคนอื่นๆเจ้าน้อยได้นกยูงขาวอันชาวป่าแถบนั้นเรียกนกกระว่าโดยวิธีดักบ่วงของเขาและล่อด้วยเม็ดพริกขี้หนูแดงส่วนเจ้ากระเลียงก็วางดักเป็นที่หนึ่งและเป่ากล้องแม่นเหลือเกินชีวิตของเขาจึงเต็มไปด้วยความฟุ่มเฟือยเพราะเงินของเจ้าน้อยที่ส่งมาให้เขาครั้งหนึ่งนั้นมันทำให้เขาเป็นเศรษฐีนักโทษไปเลยทีเดียววันหนึ่งขณะที่ทั้งคู่นั่งหุงข้าวและช่วยกันทำครัวบางก็เอ่ยขึ้นว่าฉันคิดว่าจะรับเอาดอกไม้มาเจ้าน้อยสายหน้าช้าๆจะเอาเขามาทำไมกันมันลำบากฉันไม่เห็นด้วยไม่ลำบากหรอกกะเหลี่ยงบางสั่นหัวอยู่หนองยาปล่องยังลำบากยิ่งกว่านี้เสียอีกมีแต่พริกกับเกลือบางรู้ไหมว่าที่นี่คุกมันมีแต่พวกนักโทษถูกละถึงแม้ว่าจะเป็นนักโทษชนิดหนัก10 ปีขึ้นไปไม่มีพวกลักเล็กขโมยน้อยมาปะปนแต่ว่าเรื่องผู้หญิงไม่เคยจะละเว้นได้ก็ที่พวกเรานี้มาติดกันอยู่นี่มันก็เรื่องเกี่ยวโยงมาจากผู้หญิงด้วยกันทั้งนั้นไม่ใช่หรือแต่อีดอกไม้ของฉันไม่อย่างนั้นเจ้าน้อยหัวเราะหึๆอยู่ในลำคอ มันจะต้องมีเรื่องฉันคาดอะไรไม่ค่อยผิดหรอก